ซีรีส์สิงคโปร์ซิตี้สเคปเอพิโซด 5 มาแล้วครับผมออฟ No People Travel Photo พาไปดูมุมถ่ายรูปเทพๆของสิงคโปร์อีกที่ซีรีส์นี้ดำเนินไปช้ามากนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่วันนี้เราจะไปถ่ายภาพที่ทางด่วนที่ครั้งหนึ่งเขาเปิดตัวในปี 2013 เป็นที่ฮือฮามากอันดับแรกเราจะนั่งรถไฟสายสีแดงมาลงที่สถานี Marina South Pier เป็นสถานีที่ใกล้ที่สุดแล้วครับออกมาแล้วให้เดินไปทางออก B Marina South Pier Ferry Terminalพอออกมาจากสถานีจะเจอกับท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะพาไปเที่ยวเกาะนอกชายฝั่งของสิงคโปร์ได้ด้วยครับคนส่วนใหญ่น่าจะไม่รู้ว่าสิงคโปร์มีที่เที่ยวเป็นเกาะอื่นๆด้วยนะแถวสถานีรถไฟทุกคนสามารถโหลดแอปปลดล็อกจักรยานได้ครับแล้วก็ปั่นไปที่หมายเราแต่ถ้าไม่อยากปั่นก็ใช้เดินก็ได้เหมือนกันน่าจะเดินประมาณ15นาทีปั่นจักรยานประมาณ7นาทีก็ถึงแล้วครับมองไปทางทิศตรงข้ามกับท่าเรือให้ปั่นไปทางซ้ายเลยครับพอเจอกับท่าเรือครูซทางซ้ายก็ให้เลี้ยวขวาก็ถึงทันทีสาเหตุที่ทางด่วนนี้เป็นที่สนใจของคนสิงคโปร์ในตอนเปิดตัวเพราะว่าที่นี่คือทางด่วนแห่งแรกของสิงคโปร์ที่ลอดใต้ทะเลคือเขาสร้างไว้ใต้พื้นทะเลลงไป20เมตรครับและยังมีถึง10เลนอีกด้วยและอีกเรื่องนึงคือการสร้างอุโมงค์ทางด่วนนี้เขาสามารถทุบทางด่วนบนดินเก่าออกแล้วที่ดินตรงนี้มันมีมูลค่ามากน่าจะเป็นหมื่นล้านได้ก็คือรัฐบาลได้เงินจากการขายที่บานตะไทแต่ที่โจทย์ใจกันที่สุดเลยคือวิกฤตรถติดแห่งชาติในวันจันทร์แรกหลังเปิดทำการเพราะว่าคนจะเคยขับรถอยู่บนดินเห็นแลนด์มาร์คช่วยสังเกตทางออกได้ใช่ไหมครับอยู่ๆก็ต้องมาขับใต้ดินก็เลยหลงทางกันใหญ่เลยออกผิดทางเลยทางออกทำให้รถติดหลายชั่วโมงไป 3-4 วันหลังจากเปิดทำการแต่รัฐบาลเขาก็รีบปรับแก้ป้ายและสัญลักษณ์บนพื้นอย่างรวดเร็วแก้ปัญหาได้ภายในอาทิตย์เดียวถึงแล้วครับคือที่ผมเคยมามันมีรูตรงพุ่มไม้เนี่ยนะแต่ดูเหมือนคนไม่มานานแล้วจนต้นไม้โตเต็มพื้นที่นี่คือภาพที่ผมเคยถ่ายในอดีตครับเข้าไปไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับลองเดินหาดูแถวนี้ก่อนเดินเรียบๆทางด่วนมาก็ยังมีที่โล่งให้เข้าไปถ่ายภาพได้อยู่ครับนอกจากถ่ายภาพสวยแล้วแถวนี้บรรยากาศยังชิลมากเพราะว่าเขาอยู่ริมทะเลแล้วก็แทบไม่มีคนอื่นมาแถวนี้เลยครับTo the highway, I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. Though it hurts to watch my whole world become the woman she would be. The thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. วันนี้ฟ้าครึ้มเอามากๆทำให้คิดอยู่นานว่าจะอยู่ต่อหรือหนีกลับบ้านก่อนฝนตกลงมาดีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อจะโชคดีถ่ายติดฟ้าผ่าถ้าฝนตกจริงก็ยังรีบปั่นจักรยานไปรถไฟฟ้าได้นะครับ When she was looking out that window on the bus to second grade, the first step she'd ever take, the first cut from a heartbreak. Been through it all, but now it's time to go our separate ways. There's a first for everything. แต่พอถีบจักรยานออกมาจากตรงทางด่วนเห็นฟ้าผ่าเส้นเบิ่มอยากจะถ่ายภาพแลนด์สเคปดีใช้ดวงมากกว่าฝีมือนะครับสิงคโปร์ซิตี้สเคปซีรีส์เอพิโซด 5 ของเราเป็นไงบ้างครับใครเคยมาบ้างหรือใครดูแล้วอยากมาถ้าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันไลค์แชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วตอนหน้าจะมาแชร์จุดถ่ายภาพเท่ๆของสิงคโปร์อีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับออฟ No People Travel Photo ไปหาข้าวกินก่อนครับ